ตีปั่นโค้งเข้ามาแล้วก็โอ้โหตรงรุดกระชอกนิดนึงครับยังคว้าไว้ได้ระยะไกลมากนะครับยิงมาต่อทิศทางนั้นไม่หนีกลางประตูเท่าไหร่ครับออกไปครับธิติพงศ์ไหลมานิ่มๆครับสุมัญญาธิติพงศ์เปิดโด่งขึ้นมาได้มงเลือกทับมุมแล้วโอ้โหแบ็คเบิร์นขึ้นมาเลยครับเลยมาถึงสุพนันเปิดลูกนี้เขียนไม่ขัดยิงเลยโหไอ้บัตตี้ยิงนี่ไปตรงตัวพอดีครับก่อนสารัตถ่างออกมาครับมาทางอดิศักดิ์ตั้งขวาแล้วยิงลูกนี้ยิงหักข้อไม่ตรงไหลเข้ามาครับบอลกลับมาที่โซเลสตักเข้ามาแล้วได้โขกเน่งๆเลยไม่ตรงกรอบโอ้โหดกข้ามาครับมาทางเดเล่โอ้แม่นด้วยเดเล่หยับเข้ามาเดเล่โยกเดเล่ตัดเดเล่ยิงครับติดบล็อกยิงอีกทีนึงโอ้โหข้ามคานแล้วกันโล่ปะก้อนปั่นเข้ามาครับตรงนี้แล้วโฉบไปของดีตรงนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหมาได้ประตูครับก็เป็นนั่นเรือจอดล้อครับโอ้โหบอลโดนนักขัดปิดไม่ลงเลยครับการท่าเรือชาลีเอาคืนแล้วหลบเลยครับอิงลิสเอาเป็นแบ็คเบิร์นก็เป็น 2-0 ครับโอ้โหโรนัลโดแบ็คเบิร์นครับความผิดพลาด